ยืนเนี้ยนั่นนะไม่มีเลย วิทย์ขึ้นไปตัวสองตัวนี่นะแล้วให้เขาขึ้นมือหายไปดูพี่แจ็คหายไปเลยเอาเนื้อ2 กล่องอ่ะที่สั่งบ่อนู้นน่ะจำได้ไหมเอาเนื้อ2 กล่องที่สั่งบ่อนู้นน่ะย้ายบ่อเนี้ย3 บาทเดี๋ยวกล่องนึงนะมันมีอย่างอื่นไหมล่ะหมูถามเจ๊เขาถามเจ๊ที่เขาจะกินอะไรเอาเนื้อมานี่ก็โหขึ้นเยอะเขาปรุงไม่ต้นนี้
มาดังปลาเขานวลจันทร์แน่นวลคันอ่อนด้วยแหละต้นสวิงเลยดูสันตั้งมัน ลาโอ้ยนี่ปริมาณทำไมมันขึ้นไปอย่างเงี้ยเอาวันนี้ปริมาณมันดูลอยอ่ะก็ติ่มนะ แต่สครับเปอร์มันลูกขอบคุณครับนี่นะครับปลาของเราตัวแรกหมดล็อกแล้วคุณจันทร์อ้วนเลยเนาะ อ้วนครับขอบคุณครับนี่นะครับปลาดุนจันทร์ของเราตัวแรกถึงเจ็บ ต่อที่ทีละคนก็คือ วันธรรมดานี่เลยเปี้ยงเลยไม่ไหวจะเคลียร์แจกโดนแล้วนะครับอะไรไม่รู้ ไปดูกันเบามากสุดยอดจีน เฮ้ย อย่านะอย่าเข้าท่อ เอ้ยตัวนี้มันวิ่งอยู่แต่ข้างแล้วลิงผมยอมออกวันหนุนจันทร์ นวลจันทร์วะ ใหญ่ แจกโดนครับ เป็นนวลจันทร์ใหญ่นะครับมาก็ไซส์สวยๆนะครับกินเบามากตรงนี้ อากาศแบบนี้ด้วยนะครับ วันนี้ปลากินเบานิดนึงนะครับพอจะได้ตัวนี้ เลือดตาแทบกระเด็น นะครับโอ้โหมาแล้วปลาจีนเอ้ยปลานวลจันทร์นะครับไม่ใช่ปลาจีนแล้วเอ้ยอีกนิดนึงนอกปึ๊บยอดครับ ตัวไม่เล็กนะครับตัวเนี้ย ตัวใหญ่นะครับจึงเทียบนะครับยอดครับแจ็ค ครับ แล้วเราล่ะ ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับท้ายสวยๆนะครับ โอเค ไปตามหาปลากันต่อ ตัวนี้มันชื่นใจหน่อย กว่าจะได้แต่ละตัวเนาะครับตอนนี้ลมนะครับเกิดลมนะครับวันนี้เป็นวันที่ตกปลายากมากๆนะครับเนื่องด้วยโอกาสมันหนาวนะครับ แล้วฝนมันก็ตกนะครับท้องฟ้าสีแบบนี้เนี่ยครับเมฆตกปลายากมากครับวันนี้อาจจะ
ไม่มีผลงานมากนะครับ ได้ปลากันคนละ2 ตัว 3 ตัวครับ แต่ก็ถือว่าไม่แห้วได้พักผ่อนครับ ในวันหยุดปีใหม่อย่างนี้นะครับแล้วโอ้ยปนินโอ้ยปนินมาได้ยังไงใหญ่ตอนตากันเดียวหนอนเองเนี่ยนักโก้มาไหมครับนักโก้อะโหไหนมาดูปลานี้เขาหน่อยนี่เนาะเดี๋ยวไปดูหน่อยดูปลานี้เขาหน่อยดิใส่สวยว่ะนะครับปลาตีนพิโก้นะครับมันตึ๊บคงขึ้นตกอะไรอ่ะไม่ตายเหรอไม่ตายก็ตะโกนวิ่งอ๋อมันบอกว่ามันเขี้ยวอันนี้ไหลเลยอ่ะโอ้ยอดนะครับปลานินที่บ่อวงพาดนะครับวงพาดใหญ่นะครับจัดนะครับซุปเปอร์มิกนะครับจากฟิตเลิฟตัวใหม่นะครับนี่นะครับซุปเปอร์มิกนะครับปลานินนะครับนี่วงพาดใหญ่มีจริงๆฮะลงน้ำคือคันหักไปแล้วมั้งเดี๋ยวถือกล้องให้หน่อยปล่อยเลยลมตกน้ำนะครับโอ้ยมัวแต่ไปเป็นซุปเปอร์มิกอะไม่ได้ต้องเอียงข้างไม้แล้วก็จับปลายมันน้ำอยู่ในร่มป่ะน้ำออกแล้วดับแล้วตัวใหญ่มากเลยนักได้โลได้ปะเกือบโลใหญ่ไหมปะนี้นะใหญ่ครับเกือบโลอ่ะมาทำได้ไงโอ้โหวิ่งมาไม่ทันเลยขาแม่งโคตรเยอะเลยเขาแต่จะไปมันเต็มลงลมตกนะครับมัวแต่ซุปเปอร์มิกปลานิน นี่ครับลมแรงครับลมตกน้ำเลยโอเคตกปลากันต่อครับโดนปลาแล้วครับปลาอะไรอ่ะปลาจีนคันลงสวยวะสวยขอบคุณครับปลาจีนครับก็นะครับปลาจีนแข็งนะครับซุปเปอร์มิกนะครับหลากหลายวันนี้สุดยอดครับตะเพียนนะครับ
ปลาตะเพียนน้อยต้นตักปลาให้หน่อยปลาจีนโอ้นะครับปลาจีนนะครับอ้าวปลาตัวสุดท้ายนะครับวันนี้ก็คงจะพอแค่ตัวนี้นะครับเพราะว่าวันนี้จะ6 โมงแล้วนะครับโอเคครับขอเวลาเก็บของก่อนนะครับตอนนี้ก็ฝนตกนะครับแอบฝนนะครับฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงเวลากลับบ้านของเรานะครับก็ฝนนะครับบรรยากาศนะครับเนี่ยนะครับก็โอเคครับตกปลาในหน้าฝนนะครับแล้วผสมกันหน้าหนาวไม่รู้ว่าหน้าอะไรเลยนะครับ หน้าหนาวแต่ฝนตกหน้าฝนแต่หนาวไงก็ไม่รู้นะครับตกปลายากมากเลยนะครับ แล้วก็นะครับมันต้องทำใจนะครับนักตกปลานะครับวันนี้นะครับใช้เหยื่อตกปลานี่ตัวใหม่ของเรานะครับซุปเปอร์มิกนะครับซุปเปอร์มิกนะครับอันนี้เป็นเชื้อปลานิลนะครับใช้ผสมกับเหยื่อตกปลาเป็นพวกไฮเกรดนะครับหัวอาหารนะครับเป็นตัวเร่งให้ปลากินเหยื่อและเสริมลักษณะให้เหยื่อนะครับแตกตัวได้ดีกระจายกลิ่นได้ดีนะครับซุปเปอร์มิกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสินค้าใหม่ของเรานะครับเปิดตัวปีใหม่นะครับเจอกันนะครับมีทั้งเป็นเชื้อตกปลายี่สกปลาจีนนะครับแล้วก็ปลานิลนะครับนี่นะครับปลารวมของเราวันนี้นะครับปลานวลจันทร์ปลาตะเพียนปลาจีนนะครับโอ้สุดยอดครับวันนี้นะวันนี้ถึงวันที่ปลาจะกินยากที่สุดนะครับอากาศหนาวผสมฝนตกนะครับเราก็ยังได้ปลากันมานะครับแต่กว่าจะได้ตัวนี้แย่เลยครับนี่ครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
โอเคครับเหมือนวันนี้ปลาจะกินยากนิดนึงนะครับ แต่พวกเราก็พอได้ตัวกันนะครับ ก็สนุกไปอีก1 วันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ ติดตามช่อง Top Fishing Tip นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมท็อปนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ